รกล็อกแมคโครก็แค่จะมาถามว่าอยากกินอะไรเสือกพูดมาเถอะเดี๋ยวเป้ยจะไปซื้อให้เองอย่ามายุ่งกับกูไปไปไม่กินอะไรจริงๆเหรอมึงฟังกูนะกูไม่มีตังค์เดี๋ยวเลี้ยงเองไอ้ที่เจ็บก็เพราะรู้พี่เจ็บก็เพราะหนูมาทำให้พี่ละลายเพราะรอยมือของพ่อรู้ And now what should I do Can you be my boo แค่เพียงแค่ชีวิตเดียวที่ฉันมันไปแค่เห็นเธอยิ้มทีผมก็จะตายแล้วได้โปรดรู้ไว้ขอบคุณนะที่เดินมาส่งเราอ่ะบอกคุณมาทำไมรถกูอยู่นี่จริงๆกูไม่ได้อยากเดินมากับมึงหรอกมึงอย่าสำคัญตัวเองมันมากนักนะเจขอโทษครับคิดว่ามึงสวยมากเหรอเอ๊ะอีนี่กูถามมึงอยู่นะคิดว่ามึงสวยมากเหรอก็พอตัวพี่เปอร์ของกูมึงเป็นใครก็แฟนพี่เปอร์ไงแล้วไงอ่ะกูต้องการให้มึงเลิกยุ่งกับพี่เปอร์พี่เปอร์ของมึงนี่ของกูเองก็เลิกยุ่งกับพี่เปอร์สิก็ไปบอกพี่เปอร์ของมึงเองสิแอมแอมจ๋าแก้มจะมาทำอะไรที่นี่ก็มาจัดการนี่ไงเชื่อพี่กลับบ้านไปก่อนไม่กลับจนกว่าพี่จะเลือกหนูพี่ไม่ได้ชอบน้องแต่น้องชอบพี่ไงพี่กับน้องแค่พี่น้องเท่านั้นเองแต่น้องชอบพี่น้องต้องการให้พี่เลิกกับมันไม่กลับพี่ไม่ได้ชอบน้องแต่น้องชอบพี่ไงกลับไปเกียนที่บ้านไม่กลับจนกว่าพี่จะเลิกหนูไม่ทำไมก็น้องชอบพี่ว่าเนื้อมึงอยากจะโดนอีกทีไหมเขาไม่ได้ชอบมึงจบนะอีนี่เอ๊ะอีนี่เดินชนกูไม่ขอโทษเดินไปดูตามน้าตาเรือเลยนะไม่เห็นเราคนยืนดูอ่ะมึงโอ๊ยพี่ป้าพี่ป้าทำไมสิพี่ป้าพี่ป้าเจเอาเรานั่งตัดผมทรงใหม่แล้วเหรอเสือกเดี๋ยวนั่นจะไปไหนอ่ะรีบไปไหนเนี่ยกูไหว้ละมึงเลิกยุ่งกับกูสักทีเถอะเดี๋ยวสิเราอยากไปด้วยจริงๆนะจะไปไหนอ่ะโอ้ยมึงไม่รู้ยุ่งกับกูสักเรื่องจะได้ไหมวะเดี๋ยวสิเจจะไปไหนกูไปขี้เอาเสร็จแล้วเหรอนี่มีโลกูอีกเหรอวะมึงโลแม้กระทั่งกูขี้ไปเลยก็เราอยากไปด้วยจริงๆอ่ะเจไม่ทำไมอ่ะไม่อยากไปด้วยใช่ไหมก็เราอยากไปด้วยอ่ะเจมึงอย่าทำตัวเป็นยุงมากได้ไหมทำไมอ่ะนอกจากมึงมีประโยชน์แล้วมึงยังทำตัวน่ารำคาญอีกก็เราอยากไปจริงๆนะเจไปอ่ะกูบอกให้มึงไปไงไปก็ได้พรุ่งนี้มาหาใหม่นะ
ม พี่เลือกเขาว่ะ พี่ก็รู้นี่ว่าหนูชอบพี่ พี่ชอบแอมว่ะ แล้วหนูล่ะ พี่คิดกับน้องแค่พี่น้องเท่านั้นเอง พี่น้องที่อะไรวะ โทรหากัน คุยกันทุกวัน บอกคิดถึงกัน ไปกินอะไรด้วยกันอีก ไปดูหนังด้วยกันอีก ตอนแรกๆพี่ยังบอกชอบหนูอยู่เลย แต่พี่ไม่เคยบอกว่ารักน้องเลย พี่แม่งเที่ยวอ่ะ มึงใช่ไหมที่เดินชนกูอ่ะ แล้วมึงจะทำไมวะ เขามาขอโทษมีบ้างปะ มึงนะสิที่ต้องขอโทษกูอะ มึงนั่นแหละต้องขอโทษกู มึงนั่นแหละที่ผิด มึงนั่นแหละที่ผิดเดินชนกูอ่ะ มึงนั่นแหละมาเดินขวางทางกูเอง มึงนั่นแหละต้องขอโทษ มึงนั่นแหละ มึงอะ ก็มึงนั่นแหละต้องขอโทษ มึงนั่นแหละ มึงขอโทษ มึงอะขอโทษ มึงสิต้องขอโทษ มึงสิ ก็มึงผิดอะมึงนั่นแหละผิด มึงนั่นแหละต้องผิด มึง มึงอะผิด มึงอะผิด ไม่ มึงอะผิด มึง มึงนั่นแหละผิด ไม่ มึง มึงอะผิด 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 กินเร็วมากเลยเดี๋ยวกูจะเสร็จแล้วกูเสร็จก่อนมึง ไอออน มึงดูสิ มึงดู มึงดู ของกูเสร็จกว่า โอ้ ของกูเสร็จกว่า ออนซาด มึงอะ ออนซาดอะไรเนี่ย นี่ อะไรเนี่ย มึง มึงว่าอะไรมึงว่าอะไรนี่มึงว่าอะไร คน คนอะไร นี่คือคน คนหรือมด คน คนหรือมด โอ้โหมึงตาบอดหรือไงนี่คน นี่มันมดชัด มดตรงไหนมดมีสองขาเหรอบ้าบอ ๆแล้วมดมันมีผม3 เส้นเหรอ ใช่ โกหกไม่ใช่แล้วมึงมั่วแล้ว มึงจะบ้าเหรอกูบอกว่าคนนี่คนไม่ใช่มด แล้วเนี่ยอะไร นี่ดวงอาทิตย์ ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวอะไร นี่ดวงอาทิตย์ อันนี้คือต้นมะพร้าวที่แบบมีลูกใหญ่มหาศาลอะไรอย่างงี้ ใช่เหรอ มึงอะ ใช่หรือเปล่า นี่ของอะไรนกอะไรของมึงเป็นลายเส้นแบบนี้อะไรของมึง เอาแล้ว ขีด โอ้โห ขีดเขิดอะไร มึงก็เหมือนของกูนั่นแหละนกอ่ะ ถ้าส่งเข้าประกวดกูคงได้ที่1อ่ะ อาจารย์เฉลิมยังต้องโยมเป็นลูกศิษย์กูอ่ะ โอ้ยขี้โม้อ่ะมึงอะไรวะยอมก็ได้เอ้า แล้วมึงชื่ออะไรวะ เรื่องของกู กูชื่อเจ มึงอ่ะชื่ออะไร กูชื่อแอม ป้าอะไรกูอ่ะ คือวันนี้ยังไม่มีเลยอะอาทิตย์หน้าได้ไหมอะ อาทิตย์ที่แล้วกูทวงมึงบอกกูจ่ายอาทิตย์นี้ พออาทิตย์นี้กูทวงมึง มึงก็ผัดกูอีก เงิน100 บาทมึงติด3 ถึง 4 อาทิตย์เลย แล้วเมื่อไหร่มึงจะจ่ายกู
รู้ไหมไม่เคยมีใครติดตามกูเกิน100 สักคนเอ๊ะมึงจะไปไหนที่นี่มีกันอีกคนที่สวนยาก เอ็มจ๋าเอ็มเป็นไร เหนื่อยไหม เหนื่อยอะไร ที่ต้องวิ่งตามคนอย่างกูอะ ไม่นะ ไม่เหนื่อยเราเต็มใจ แต่เราเหนื่อยนะ เราอึดอัดที่มาคอยตามเราอยู่แบบนี้ แต่เราอยากดูแลเจจริงๆนะเว้ย เราเข้าใจ แต่มาก็ต้องเข้าใจเราด้วยสิ เราจริงใจกับเอ็มมากๆนะ เรามีความรู้สึกดีๆให้เอ็มมาตลอดเลย กูชอบนะที่มึงดูแลใจใส่กูอะแต่กูอึดอัดกว่า ทำไมอ่ะ เรายอมเอ็มได้ทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าเอ็มจะใช้ไปไหนทำอะไร เราไม่เคยบ่นแล้วเอ็มล่ะ มีความรู้สึกดีๆให้เราหรือเปล่า เอาตรงๆนะกูว่ามีความรู้สึกดีๆให้แหละ แต่มันรักไม่ได้ว่ะ กูมีคนที่รักอยู่แล้ว กูไม่รู้หรอกนะ ว่ามึงรู้สึกยังไงกับกู แต่ถ้ากูไม่ได้พูดความรู้สึกที่อยู่ในใจของกูออกไป กูคงต้องโทษตัวเองไปจนวันตาย มึงอยากบอกอะไรอ่ะ กูรักมึงว่ะ กูก็รักเหมือนกัน หรอ แต่กูรักมากกว่า กูมากกว่า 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 ไม่ ไม่ กูมากกว่า กูมากกว่า กูรักมากกว่า กูอะมากกว่ามึง กูมากกว่ามึง10 เท่าเลยอะ กูก็20 เท่า ถ้ามึง20กู30 เท่าอะ กูก็40 กู50 กู60 กู70 80 กู100 150 กู100พันร้อยแผ่นพันร้อย เป็นล้านเลย กูลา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  กัดจนหนูไม่เคยเลยยังถ้าตังค์ไม่มีเดี๋ยวโอนให้ใช้ส่งเลขบัญชีให้พี่ได้ไหมถ้าหนูไม่ใจร้ายอยากทำร้ายแบบนี้จะได้ไหมตัวเล็กแบบไม่มีใครคล้ายคนไลน์ดีหน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่จะทักไปหาให้ไวแค่ใจที่ให้หนูไปบอกแค่นี้ให้หนูได้รู้ that's why I want to loving you จะมีแค่youและIเท่านั้นไงไม่อยากให้เป็นแค่ฝันไปเอาตามที่หนูสบายใจเลยรอยยิ้มหนูเป็นตัวทำละลายเขาเป็นสถานะ